แบบทดสอบแมวเด็กตีไม่ก้าวหลาวปิดหน้าค้างไว้5 วินาทีรูปท้อง10 ครั้งอินหมด10 ครั้งสะบัดหาง10 ครั้งต่อย10 ครั้ง